การทำงานครับด้วยอายุที่น้อยเพียงเท่านี้เชื่อว่าคงจะต้องมีการดูแลนะครับผู้ที่อาจจะสูงวัยกว่าเรานะครับแล้วก็ต้องดูแลคนจำนวนเยอะๆในหัวหน้าในฐานะหัวหน้าภาควิชาแล้วก็ตำแหน่งอื่นๆด้วยนะครับในมหาวิทยาลัยตรงนี้นี่มีหลักในการทำงานอย่างไรบ้างครับให้เป็นที่ยอมรับแล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ยครับก็หลักคิดเนี่ยนะครับก็คือเราพยายามจะให้เกียรติคนอื่นไม่ว่าเขาจะอายุน้อยหรือมากกว่าเรานะครับเราก็รู้จักให้เกียรติเขาพอเราให้เกียรติเขาเขาก็จะให้เกียรติเรากลับมาเองนะครับคือจะเป็นหลักง่ายๆเลยเหมือนคล้ายๆหลักเอาใจเขามาใส่ใจเราอยากให้คนอื่นทรีตเราเป็นอย่างไรเราก็ทรีตเขาเป็นอย่างนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ให้เกียรติเขาเขาก็จะไม่ค่อยให้เกียรติเรานะครับได้หลักการไหนที่สามารถเอาไปใช้ในทุกเรื่องได้เลยนะครับไม่ใช่แค่เรื่องการปกครองคนหรือว่าการภาวะผู้นำต่างๆแต่ว่ามันเป็นหลักที่เราสามารถคิดถึงในทุกๆมุมว่าเราบางครั้งถ้าเราเป็นลูกน้องเราโดนหัวหน้าทรีตอย่างนี้เราจะรู้สึกอย่างไรแต่ถ้าเราเป็นหัวหน้าเราโดนลูกน้องทรีตอย่างนี้เราจะรู้สึกอย่างไรเราต้องคิดได้หลายๆมิตินะครับไม่ได้คิดเพียงแค่มิติเดียวว่าถ้าเราเป็นหัวหน้าคนเราสามารถสั่งคนใช้คนโดยเราไม่คิดถึงความรู้สึกเขาเลยมันก็จะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะครับดังนั้นการผมมองในมิติที่ใหญ่ขึ้นนะครับว่าในมิติสังคมเนี่ยว่าเหมือนเราคล้ายๆกับว่าถ้าเราอยากจะให้คนอื่นดีกับเราก็ต้องดีกับเขาด้วยถ้าเราอยากจะหวังให้เขาดีกับเราอย่างเดียวแต่เราไม่ทำดีกับเขาเขาก็จะไม่ดีกับเราหรอกครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่าหลักคิดของการเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยครับผมมีหลักคิดเรื่องการทำดีต่อสังคมอันหนึ่งที่ผมถือหรือเชื่อมาตลอดคือผมโดยส่วนตัวผมไม่เคยถูกสอนให้เป็นคนดีต่อทุกคนหรอกแต่ผมถูกสอนให้เป็นคนดีต่อคนรอบตัวและไม่เป็นคนไม่ดีต่อสังคมเช่นเราอาจจะไม่สามารถไปทำความสะอาดถนนได้แต่เราก็สามารถไม่ทำให้ถนนสกปรกเพิ่มเติมไปได้หรือเราอาจไม่สามารถไปช่วยจับผู้ร้ายหรืออาชญากรต่างๆได้แต่เราก็สามารถเลือกที่จะไม่เป็นอาชญากรเสียเองเพื่อเพิ่มปัญหาให้สังคมได้เราอาจไม่สามารถไปช่วยคนเจ็บคนป่วยในโรงพยาบาลได้แต่เราสามารถไม่ก่อปัญหาดื่มสุราแล้วขับรถชนเพื่อไปเพิ่มคนเจ็บเข้าสู่โรงพยาบาลได้นะครับคือเราไม่ได้เป็นคนไม่ดีต่อสังคมแต่เราก็ยังคิดถึงสังคมและอยากให้สังคมเป็นสังคมที่ดีและในเวลาเดียวกันเราก็เป็นคนดีต่อคนรอบตัวดีต่อครอบครัวดีต่อเพื่อนฝูงซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ช่วยให้สังคมในภาพรวมเป็นสังคมที่น่าอยู่ได้นะครับเป็นประเด็นที่ผมพูดถึงเรื่องการทั้งการปกครองคนการถูกปกครองต่างๆและการอยู่ในสังคมที่ทำให้สังคมเป็นสังคมที่ดีได้เราต้องรู้จักการคิดในมิติที่ว่าถ้าเราเป็นคนที่เราถูกที่อย่างหนึ่งเราจะรู้สึกอย่างไรนะครับเป็นพื้นฐานความคิดที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกสภาวะเพราะว่าถ้าเกิดเรามีหลักคิดอย่างนี้แล้วแน่นอนว่าทุกเรื่องที่เราทำงานอยู่นะครับหรือว่าการใช้ชีวิตอยู่ในกลุ่มสังคมไหนก็ตามแต่ก็จะทำให้เรานั้นผ่านพ้นแล้วก็ไปได้ราบรื่นทีเดียวแล้วก็เป็นคนที่มีคุณค่ากับสังคมด้วยนะครับเรื่องราวของการได้เป็นคนไทยเป็นคนเดียวครับที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็น1 ใน 10ด็อกเตอร์ที่โดดเด่นที่สุดจากทั่วโลกเนี่ยนะครับตรงนี้มันมีที่มาอย่างไรครับดร.ครับคือหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือชื่อหนังสือว่า Secret of Promising PhD Scholar Review คือคล้ายๆเหมือนต้องการที่จะเปิดความลับหรือว่าเปิดความลับของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต10 คนที่จบปริญญาเอกเนี่ยนะครับว่าจากมหาลัยชั้นนำทั่วโลกว่าเขามีแนวคิดยังไงในการที่จะประสบความสำเร็จในการเรียนปริญญาเอกเขาก็เลือกคนจากมหาลัยต่างๆไม่ว่าจะมหาลัยฮาร์วาร์ดที่อเมริกามหาลัยแคมบริดจ์ที่อังกฤษหรือสแตนฟอร์ดเองหรือว่ามหาลัยเคโอที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็ผู้เขียนคือดร.แคทเธอรีนเขาก็ไปเลือก10 คนมาจากโปรไฟล์ดูจากโปรไฟล์ต่างๆเป็นคนที่จบปริญญาเอกมาแล้วก็ประสบความสำเร็จสามารถเรียนจบปริญญาเอกในมหาลัยชั้นนำมามีผลงานการตีพิมพ์ที่ได้รับความน่าเชื่อถือเรียกว่าประสบความสำเร็จโดยภาพรวมนะครับจาก10 คนจาก10 เชื้อชาติเขาก็จะดึงมาเลยจากเนเธอร์แลนด์จากอิสราเอลจากออสเตรเลียจากจีนจากประเทศไทยซึ่งผมก็เรียกว่าโชคดีนะครับเพราะเขาก็ติดต่อผมมาของสัมภาษณ์ผมลงหนังสือเล่มนี้ก็จะมีวางขายที่อเมซอนนะครับก็จะขายทั่วโลกครับดร.แคทเธอรีนเป็นคนเขียนหนังสือเล่มนี้ครับผมครับตอนที่ได้พูดคุยกันพอจะเปิดเผยได้ไหมครับว่าเขาได้พูดคุยแล้วก็สอบถามในประเด็นไหนที่จะถูกตีพิมพ์แล้วก็เผยแพร่ในอเมซอนนี้ครับครับเขาก็สัมภาษณ์ในประเด็นการเรียนปริญญาเอกนะครับว่าปริญญาเอกเนี่ยอย่างที่บอกคือเรียน
การเรียนปริญญาเอกมันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายเพราะมันเป็นปริญญาที่สูงที่สุดในด้านการศึกษาบางคนเรียน5 ปี8 ปี10 ปีจนเรียนไม่จบเลยก็มีฉะนั้นเขาอยากจะให้แต่ละคนเนี่ยนะครับรวมถึงผมด้วยเนี่ยมีพูดถึงประเด็นของปัญหาว่าตอนเรียนปริญญาเอกผมเจอปัญหาอะไรบ้างและเราแก้ปัญหายังไงรวมถึงการมีมุมมองยังไงในการเรียนปริญญาเอกในตอนเรียนปริญญาเอกนะครับผมตอบไปในประเด็นที่ว่าทำไมคนถึงเรียนปริญญาเอกเพราะถ้าเราจะลองย้อนกลับไปดูหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จมากๆในชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กไม่ว่าสตีฟ จ็อบส์เองก็ตามหรือว่าบิล เกตส์ที่เรียกว่าเป็นผู้นำองค์กรระดับใหญ่ๆของโลกเนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียนปริญญาสูงๆมีหลายคนตั้งคำถามดีมากว่าทำไมเขาประสบความสำเร็จมากในชีวิตเขาไม่จำเป็นต้องเรียนปริญญาเอกเลยแต่ถามว่าทำไมเราจะต้องเรียนปริญญาเอกผมก็ตอบไปในประเด็นนี้นะครับว่าการเรียนปริญญาเอกไม่ใช่การประกันขั้นสุดหรือขั้นสูงสุดหรอกแต่มันเป็นการประกันขั้นต่ำในชีวิตการเรียนปริญญาเอกเนี่ยเราไม่สามารถบอกได้หรอกว่าเราจะประสบความสำเร็จมากที่สุดในชีวิตหรือเปล่าในอีก10 ปี20 ปีข้างหน้าตัวผมเองจะประสบความสำเร็จมากที่สุดในชีวิตหรือเปล่ามากที่สุดมากกว่าคนอื่นหรือเปล่าผมก็ตอบไม่ได้เพราะมันไม่ใช่หลักประกันขั้นสูงสุดแต่ผมสามารถตอบได้ว่ามันเป็นหลักประกันขั้นต่ำสุดในชีวิตว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมเกิดเจอปัญหาต่างๆผมไปทำธุรกิจไปรันธุรกิจและธุรกิจล้มเหลวผมก็สามารถใช้ความรู้ที่ผมมีในระดับปริญญาเอกนะครับไปป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดการลำบากมากมายผมยังสามารถไปทำงานในหลายๆด้านได้ในการป้องกันว่าผมจะคงต้องไม่ถึงขั้นไม่สามารถหาเงินมาหาข้าวรับประทานได้ผมก็คงสามารถมีหลักเกณฑ์ในการประกันขั้นต่ำในชีวิตว่าผมก็คงไม่ลำบากหรอกนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองต่างๆถึงอยากให้ลูกของเขาเนี่ยครับไปเรียนระดับสูงเรียกว่าสูงที่สุดเท่าที่เขาจะเรียนได้ไปถามคุณพ่อคุณแม่ของใครก็ตามนะครับก็อยากให้ลูกเรียนสูงๆแม้แต่คุณพ่อคุณแม่ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วเขาไม่สามารถเรียนหนังสือสูงๆได้เขาก็อยากให้ลูกของเขาเรียนเขาไม่ได้อยากจะหวังหรอกครับว่าให้ลูกเขาเรียนปริญญาที่สูงเพื่อที่จะทำให้เขารวยที่สุดประสบความสำเร็จมากที่สุดแต่เขาต้องการให้ลูกของเขาไม่ลำบากเรียกว่ามีสิ่งที่ประกันขั้นต่ำในชีวิตของเขาเนี่ยนะครับเป็นประเด็นการศึกษาที่ผมว่าน่าสนใจเพราะหลายคนตั้งคำถามมาตลอดว่าทำไมคนนู้นก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้โดยเรียนจบแค่ม.ปลายเองอย่างนี้เราก็ไม่ต้องเรียนหรอกปริญญาตรีปริญญาโทหรือปริญญาเอกเพราะฉะนั้นหลักคิดนะครับเป็นคำถามเนี่ยมันจะกลับมาที่คำตอบที่ผมตอบไปเลยว่าการเรียนปริญญาตรีโทเอกเนี่ยเรียกว่าการศึกษาเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ประกันขั้นสูงสุดแต่เป็นสิ่งที่ประกันขั้นต่ำสุดให้เราไม่ลำบากนะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งในประเด็นที่ดร.แคทเธอรีนเขาสัมภาษณ์ผมเนี่ยนะครับและประเด็นอื่นๆก็คือในการเจอปัญหาต่างๆเพราะว่าในหนังสือเนี่ยครับ10 ท่านที่เลือกมาก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันไปบางท่านแต่งงานแล้วบางคนเนี่ยครับแต่งงานแล้วมีคนหนึ่งแต่งงานแล้วแต่ว่าแฟนเขาอยู่ที่ประเทศอังกฤษเขาต้องไปเรียนที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เขามีการบาลานซ์ชีวิตตัวเองยังไงว่าสามารถใช้ชีวิตคู่ได้กับการเรียนปริญญาเอกที่ห่างกันได้เขาบอกว่าเขาจะต้องหาไฟล์ที่เรียกว่าเป็นโลคอสไฟล์ในการบินจากประเทศหนึ่งไปประเทศหนึ่งแม้แต่ในยุโรปเองแม้ว่าจะอยู่ในยุโรปเองก็ตามเนี่ยนะครับหรือว่าถ้าแต่ละคนเจอปัญหาชีวิตคู่ปัญหาชีวิตครอบครัวที่มีลูกแล้วหรือถ้าผมโสดผมมีปัญหาอะไรบ้างนะครับปัญหาของผมก็คือการเรียนเนี่ยเองนั่นแหละว่าการโดนรีเจ็คที่ผมพูดไปการโดนรีเจ็คเปเปอร์เนี่ยเราจะมีการให้กำลังใจตัวเองอย่างไรและอะไรคือปัญหาที่ท้าทายที่สุดในการเรียนปริญญาเอกนะครับเป็นสิ่งที่เราจะการีได้คุยกับผมเข้าไปที่เว็บไซต์ผมก็จะมีในส่วนที่เป็นแชปเตอร์ของผมที่ผมขอเราจะการีเอาไว้ลงไว้เฉพาะในส่วนแชปเตอร์ของผมสามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ของผมเลยนะครับwww.isu.ac.th/ric/ ชื่อผมชื่อที่ตัดนะครับครับการได้เผยแพร่ไปทั่วโลกอย่างนี้นะครับมีฟีดแบ็กกลับมาอย่างไรบ้างไหมครับทั้งคนในประเทศแล้วก็คนต่างประเทศเองเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนกับผลงานที่เราได้นำเสนอผ่านหนังสือกันไปกับหลักคิดแล้วก็วิธีคิดในการผ่านอุปสรรคกับการเรียนระดับปริญญาเอกนะครับก็จริงๆก็ไม่ถือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกสื่อหนึ่งมากกว่าที่มาสัมภาษณ์ผมและมองหนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนสื่อเนี่ยนะครับก็จะมีเขาส่วนใหญ่ผมก็จะมีสัมภาษณ์ออกสื่อต่างๆอยู่แล้วอยู่เป็นทั้งในประเด็นเรื่องการศึกษาหรือประเด็นทางด้านไอทีเองก็ตามนะครับก็เรียกว่า
รียกว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากมายหรอกในชีวิตผมนะครับก็ยังเป็นผมคนเดิมอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ยังกินข้าวเหมือนเดิมปกติเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายครับแต่ว่าผมก็ได้จะมีโอกาสในการพูดให้หลายๆคนฟังในประเด็นที่ผมเชื่อในเรื่องการศึกษาว่าการศึกษาจะเป็นหลักพื้นฐานในการปูพื้นฐานให้ทั้งต่อตัวเองต่อครอบครัวต่อประเทศชาตินะครับบางคนบอกว่าฝรั่งไม่เห็นฝรั่งจำนวนมากไม่เห็นจะเป็นต้องเรียนสูงๆเลยนี่นะครับผมก็มองย้อนกลับไปที่เราไปฟังโทนี่แบบพูดเขาบอกว่าตอนที่เขาขึ้นแบบเป็นผู้นำพรรคเลเบอร์นะครับเขาบอกว่ามี30มีนโยบาย3อย่างของพรรคเลเบอร์ของเขาถ้าเขาเป็นผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาลมีประเด็น3อันมีนโยบาย3อย่างก็คือ education และ education ฉะนั้นผมมองว่าทั้งยุโรปเองทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งเอเชียเองก็ตามการศึกษาจะเป็นตัวขับเคลื่อนประเทศในแต่ละประเทศก็จะต้องมีการขับเคลื่อนในรูปแบบของแต่ละประเทศเองแต่ว่าการศึกษาจะเป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนประเทศนั้นให้ก้าวให้ทันโลกที่เปลี่ยนแปลงไปในอย่างรวดเร็วในศตวรรษที่21นะครับครับนี่คือสิ่งสำคัญพื้นฐานเลยที่จะทำให้ประเทศต่างๆนั้นสามารถพัฒนาได้จริงๆนั่นก็คือเรื่องของการศึกษาครับผมครับก็จะสามารถเปลี่ยนสังคมได้ทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับครับดร.ครับมาชวนพูดคุยนะครับในเรื่องราวของไลฟ์สไตล์กันบ้างหลายคนอาจจะรู้สึกแบบโอ้โหดร.นี่อ่านหนังสือตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยหรือเปล่าหรือว่าดูเป็นคนที่เครียดกับวิชาการทั้งวันทั้งคืนเลยหรือเปล่าเป็นอย่างนั้นไหมครับก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับก็จะมีการใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเนี่ยแหละครับมีไปเล่นกีฬาไปตีกอล์ฟมีอะไรแบบตามเรื่องตามราวของเราบ้างกีฬาโปรดกอล์ฟใช่ไหมครับใช่ครับผมจะตีกอล์ฟนะครับก็จะไปได้กอล์ฟนานๆทีก็จะออกรอบเพราะว่าออกรอบก็จะใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะก็จะทั้งวันนะครับก็จะไม่ค่อยได้ออกรอบหรอกก็จะไปได้กอล์ฟกับเพื่อนๆไปเรียกว่าเราไปทานข้าวกับเพื่อนๆไปนะครับไปทั้งเพื่อนๆทั้งสมัยตอนม.ปลายหรือปริญญาตรีเองก็ตามหรือว่าเพื่อนต่างชาติที่มาจากต่างประเทศนะครับก็จะไปคุยแต่ด้านมากกว่าเลยรวมถึงการอ่านข่าวผมก็จะเป็นคนอ่านข่าวติดตามข่าวเพราะว่าได้มาทำข่าวทำด้านสื่อนะครับก็ต้องติดตามข่าวให้ทันท่วงทีว่าข่าวต่างๆทางด้านไอทีเองหรือว่าข่าวทางด้านเรื่องอื่นประมูล 3G เป็นยังไงนะครับผมก็ต้องข่าวเพราะว่าก็จะมีนักข่าวมาถามผมได้เรื่อยๆถ้าผมไม่ตามข่าวไม่รู้จักวิเคราะห์ข่าวให้เข้าทันเพราะว่าโลกความรู้เรามันก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดแม้ว่าคนจะเรียนจบด็อกเตอร์เองก็ตามแต่ถ้าเกิดเราไม่ตามข่าวเราก็จะไม่สามารถที่จะเข้าใจปัญหาต่างๆที่เข้ามาใหม่ได้พื้นฐานความรู้คงจะมีอยู่แล้วนะครับว่าคนที่เรียนจบปริญญาเอกก็มีพื้นฐานความรู้ในแต่ละด้านอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราไม่มีข่าวไม่มีปัญหาเข้ามาใหม่ๆเราก็จะไม่สามารถเอาความรู้นั้นไปแก้ปัญหานั้นได้นะครับดูหนังฟังเพลงมีไหมครับในชีวิตมีดูหนังครับดูหนังอะไรเนี่ยแต่ก็จะไม่ค่อยบ่อยส่วนใหญ่ผมก็ดูไม่ได้ไปดูที่โรงเท่าไหร่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าก็จะส่วนใหญ่ก็จะดูที่บ้านเนี่ยนะครับก็มีดูนิดๆหน่อยๆดูตาม YouTube อะไรปกตินะครับเพราะดูทีวีปกติแต่ส่วนใหญ่จะดูข่าวมากกว่าชอบคนดูข่าวโดยส่วนตัวแล้วผมจะดูเทรนเอ็นกับ BBC ค่อนข้างบ่อยเพราะจริงๆว่าดูตั้งแต่ตอนป.ปลายนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องแปลกนิดนึงว่าเป็นเรื่องแตกต่างกับเด็กม.ปลายนิดนึงว่าคนทั่วไปตอนนั้นก็จะดูฟังเพลงดูละครหรืออะไรก็ตามแต่ผมก็จะดูข่าวมาเลยโดยไม่มีใครบังคับให้ดูนะครับก็ดูเองเวลาผมอ่านหนังสือผมจะเปิดเปลี่ยนเองไปด้วยแล้วว่าดูข่าวว่าโลกเรามันเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับเป็นวิธีการพักผ่อนที่มันแมทกับการทำงานมากๆเลยก็เป็นการเรียนรู้ไปด้วยแล้วก็ได้พักผ่อนไปด้วยเพราะว่าส่วนตัวก็ชื่นชอบสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่แล้วครับใช่ครับคือเรียกว่าเรื่องในสิ่งที่ตัวเองชอบมากกว่าคือผมไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนจะต้องมาดู CNN BBC ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นครับแต่ผมมองว่าให้เรื่องในสิ่งที่ตัวเองชอบและเอาสิ่งที่ตัวเองชอบมาปรับเปลี่ยนเข้ากับชีวิตของตัวเองมากกว่ายกตัวอย่างเช่นการเรียนภาษาอังกฤษบางคนบอกอยากจะเรียนภาษาอังกฤษให้เก่งๆแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปอ่านหนังสือภาษาอังกฤษให้ที่มันยากเย็นอะไรบางครั้งเราบอกถ้าเราชอบฟังเพลงเราก็เลือกเพลงภาษาอังกฤษมาฟังหรือว่าถ้าเราอยากดูหนังเราชอบดูหนังเราก็ไปดูหนังภาษาอังกฤษแล้วติดซับไตเติลแล้วก็ฟังหนังว่าหนังเป็นยังไงหรือถ้าเราชอบดูข่าวเราก็ไปดูข่าวเองดูข่าวทีวีว่าข่าวเนื้อหาของข่าวเป็นยังไงบ้างเราก็สามารถเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปได้ในตัวเองโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปบังคับตัวเองให้เรียนแต่ว่าเป็นการเขาหาจุดที่ประเด็นที่เราชอบและเอามาหยิบเข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษให้เกิดประโยชน์ไปนะครับเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากๆชัดๆมากๆเลยก็คือหาสิ่งที่เราชอบเราจะได้เพลิดเพลินกับสิ่งที่เราชอบแล้วก็ได้เรียนรู้ซึมซับไปเรื่อยๆด้วย
ครับ ถูกการประมูล